สำหรับบทเรียนในวันนี้ผมจะมาสอนการแปลงโมเดลที่ทำบน Ngon Workflow เอามาใช้กับ SUBD Workflow นะครับโดยมันจะมีหลักการคร่าวๆอยู่ไม่กี่อย่างนะครับจะเห็นได้ว่าโมเดลตัวนี้เนี่ยทำใน Ngon Workflow ทั้งหมดแต่ว่าผมจะสาธิตแค่บางส่วนนะครับเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดนิดนึงถ้าทำทั้งหมดเนี่ยอาจจะเสียเวลามากเกินไปนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะแบ่งคอลเลกชันออกเป็น2อันคือ Ngon แล้วก็ SUBD นะครับแล้วก็มาที่ตัว Bottom Part คือชิ้นงานล่างสุดนะครับกด Shift D เพื่อ Copy มันออกมาแล้วก็มาวางไว้ที่คอลเลกชัน SUBD นะครับแล้วก็ปิด Ngon ไปก่อนไอตัวชิ้นงานตัวนี้เนี่ยมันจะง่ายที่สุดเพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก่อนที่เราจะแก้ไข Topology เนี่ยมันจะมีอยู่2วิธีคือเราแค่เพิ่ม Support Edge หมายถึงว่าเป็นกระบวนการ Protection นะครับง่ายๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้งานเนี่ยมันใช้กับ SUBD ได้โดยไม่คำนึงถึงพวก Edge Flow หรือ Edge Distribution อะไรอย่างนี้นะครับขั้นแรกผมก็จะดูก่อน ตัวไหนที่ตัวไหนที่ไม่ได้จำเป็นเนี่ยเราเอามันออกไปก่อนนะครับ dissolve มันไปได้เลยก็เอาพวกมาร์กออกไปทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นเราค่อยๆเรามาที่ select แล้วก็เลือก sharp edge นะครับและทำการ bevel ลงไปก่อนเพื่อเพิ่ม support edge นะครับ ตัว support edge เนี่ยเราตั้งค่า segment 2 shape 1นะครับแล้วก็ mitter outer เป็น arc นะครับเราก็จะได้ตัว support edge คร่าวๆแล้วเราสามารถลองเพิ่มกับ control 2นะครับเพิ่ม sub d ลงไปจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมีปัญหาเพราะว่ามันไม่มี topology มา support ให้มันใช้กับ sub d ได้นะครับเราปิด sub d ไปก่อนจากนั้นเราค่อยๆเริ่มทำการต่อนะครับ วิธีการต่อก็ไม่ยากครับ เราใช้ Ctrl R เพิ่ม Loop Cut แล้วก็ค่อยๆต่อเข้าไปทีละส่วนนะครับ การแปลงงานจาก Ngon Workflow มาเป็น SUBD เนี่ยอาจจะลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้วางแผนพวก Vertice ไว้ก่อนหรือว่าพวก Edge Flow ไว้ก่อนมันก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่หลักการก็ไม่มีอะไรนะครับพยายามเพิ่ม Support Edge ให้ได้มากที่สุด ในการ Symmetrize เนี่ยผมก็ใช้ของ Machine Tool นะครับจะรวดเร็วกว่าพอเราเพิ่ม Support Edge ลงไปคร่าวๆแล้วเนี่ยเราก็ลองเปิดดูจะเห็นได้ว่า Shading เนี่ยหรือรูปทรงเนี่ยไม่มีอาการเพี้ยนแล้วเราก็มาดูเพิ่มเติมนะครับว่าเราจะแก้ Topology ให้ดีขึ้นไปอีกได้ยังไง ตรงนี้เนี่ยถ้าผมจะเฉลี่ย Age ให้มันเท่าๆกันเนี่ยผมก็ต้องมาเพิ่มอย่างนี้นะครับผมเพิ่ม Age Loop ลงไป
อเพิ่มเสร็จก็ค่อยๆต่อนะครับหลักการมีคล้ายๆกับเรากำลังแก้โจทย์นะครับว่าจะทำยังไงให้สามารถใช้ซับดีได้ ซึ่งพวกนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันต้องมีการฝึกตลอดนะครับถึงจะเข้าใจได้ดีขึ้น แล้วเวลาเช็คว่าเฟสตัวไหนเนี่ยที่ยังเป็น Endgone อยู่เนี่ยให้เรามาที่ Phase Mode นะครับมาที่เมนู Select แล้วก็เลือก Select All by Trade นะครับแล้วก็ Phase by Size นะครับเฟสตัวไหนเนี่ยที่ไม่ใช่ Quad เนี่ยมันจะไม่เลือกขึ้นมานะครับแบบนี้ โอเคเมื่อเราเช็คแล้วว่าไม่มีเฟสตัวไหนเนี่ยที่เป็น Endgone หรือไตรเนี่ยเราก็เปิดซับดีได้เลยนะครับพอเปิดซับดีเสร็จเนี่ยผมกด Alternate V เพื่อเปิด Viewport ขึ้นมาแล้วกด Wireframe นะครับเรามาดูOptimal Display ออกนะครับตัวนี้เนี่ย Edge Distribution ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็สามารถใช้งานกับ Subd Workflow ได้แล้วอาจจะเห็นได้ว่า Edge Distribution นะครับตัวนี้เนี่ยกระจายยังไม่สวยเท่าไหร่ต่อมานะครับผมจะเอาชิ้นงานตัวนี้มาแปลงเพื่อใช้กับ Subd Workflow นะครับ Shift D เพื่อ Copy เหมือนเดิมแล้วก็ปิด Collection ด้านบนออกไปแล้วก็เราก็มาดูนะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะซับซ้อนนิดนึงอันดับแรกก็เคลียร์มาสก์ออกไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการเชดแฟลตเสร็จแล้วเรามาที่ select นะครับแล้วก็ sharp edge แล้วก็ดูว่าตรงไหนเนี่ยอยากจะให้มันเป็นขอบคมก็เลือกไว้นะครับอันไหนที่มันเลือกเกินออกมาเนี่ยเราก็เอาออกไปนะครับแล้วก็ Ctrl B เพื่อ bevel นะครับค่าเดิมยังอยู่เราก็ใช้ค่าเดิมได้เลยแล้วลองใส่ subdivision เข้าไปนะครับ
ได้ว่าตัวนี้เนี่ยใช้ไม่ได้ Support Edge Topology ไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ค่อยๆมาแก้วิธีการแก้เนี่ยเราก็แค่ต่อเส้นเราสามารถ dissolve edge ที่ไม่จำเป็นออกไปได้นะครับเพื่อให้การแก้ไข Topology เนี่ยมันง่ายขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อ dissolve ไปแล้วเราก็พยายามเฉลี่ยเส้นให้มันเท่าๆกันนะครับแล้วก็มานับดูนะครับตรงนี้เนี่ยมีอยู่4 vertices มี4แล้วก็เพิ่มไปนะครับ edge loop แล้วเราก็ค่อยๆเริ่มต่อนะครับขั้นตอนนี้ผมก็พยายามกระจาย edge ให้มันดูเท่าๆกันนะครับด้านบนน่าจะเคลียร์แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างเราก็เพิ่ม หลักการก็แค่ต่อเส้นให้มันได้เฉยๆนะครับ
ส่วนด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ พยายามเพิ่มเส้นลงไปเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยเราจะมาลองใช้กริดฟิลดูนะครับโอเคใช้ได้แล้วก็เปิดซับดีนะครับแล้วก็เฉดสมูทแล้วก็เปิดไวร์เฟรมนะครับตรงนี้เนี่ย Edge Flow ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าสามารถใช้งานกับซับดีได้แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสมากคืออยากจะใช้ซับดีเพื่ออัปเรสเนี่ยก็ใช้ได้เลยสำหรับชิ้นสุดท้ายที่ผมจะเอามาแปลงเพื่อใช้กับซับดีนะครับผมจะเอาชิ้นนี้มานะครับแล้วก็มาวางไว้ที่ซับดีคอลเลกชันแล้วก็ปิดตัวนี้ออกไปนะครับตัวนี้เนี่ยก็ทำเหมือนเดิมเรามาดูว่าเส้นตัวไหนที่ไม่ได้จำเป็นออกก็ดิสซอลไปนะครับหรือผมจะใช้คำสั่ง clean mesh ได้ของ hard off มันก็จะ clean ออกไปแล้วก็ใช้ merge ด้วยอีกแรงหนึ่งเผื่อว่ามันมี vertices ซ้อนกันเราก็จะได้เคลียร์ทิ้งออกไปเนี่ยครับเมื่อกี้มันมีซ้อนกันอยู่เรา dissolve ออกไปให้หมดเลยส่วนด้านข้างเนี่ยถ้าอยากให้มันแก้ไขได้ง่ายขึ้นนะครับเรามาที่ Edge นะครับเลือก Edge บางตัวออกไปประมาณนี้แล้วก็ dissolve ออกไปนะครับทำทั้งสองด้านนะครับเหมือนเดิมครับเรามาเลือกที่ Sharp Edge แล้วก็ดูตรงนี้มันเลือกให้โอเคแล้วผมสามารถกด Ctrl B เพื่อ Bevel ไปได้เลยนะครับแต่ว่ามันมีปัญหานิดนึงตรงนี้ Edge ตัวนี้เนี่ยมันซ้อนกันอยู่ผมเชื่อมไปก่อนตัวนี้ก็เชื่อมด้วยนะครับจากนั้นก็เลือก Sharp Edge ใหม่นะครับก็ Bevelพอ Bevel เสร็จแล้วเราสามารถใส่ซับดีไปได้เลยเพื่อดูเราดูคร่าวๆก่อนแล้วเราค่อยแก้นะครับวิธีแก้ก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่ม Support Edge ไปเรื่อยๆจนมันสามารถใช้งาน SubD Workflow ได้นะครับ
ถ้าถามว่าผมรู้ได้ไงว่าต้องเพิ่ม Age Loop ตรงไหนเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่เราฝึกนะครับถ้าเราฝึกประจำเราก็จะรู้ได้อัตโนมัตินะครับว่าต้องวาง Age Loop ยังไงนะครับซึ่งหลักการคร่าวๆในการวาง Age Loop เนี่ยมันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ ส่วนด้านบนเราก็ใช้ Grid Fill ได้นะครับ Grid Fill โอเคเราก็มาดูนะครับว่ามีเฟสตัวไหนที่ยังไม่เป็นควอดอีกจากที่ดูแล้วเนี่ย
มีแค่ตรงนี้ที่ไม่เป็นคอร์สเราก็แค่เพิ่มลูปคัทลงไปนะครับแล้วเราเปิดซับดีได้เลยแล้วก็เฉดสมูทนะครับเราก็จะได้ชิ้นงานสวยๆแล้วนะครับครับทบทวนกันก่อนที่จะจบบทเรียนนะครับอันดับแรกก็แค่เพิ่ม Support Edge ลงไปในส่วนที่เราอยากจะให้มันคมนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆต่อเส้นเพื่อแก้ไขโจทย์ให้ใช้กับ SUBD Workflow ได้โดยวิธีก็จะมีอยู่2วิธีคือเราคำนึงถึง Edge Flow กับ Edge Distribution นะครับหรือว่าเราจะไม่แคร์2เรื่องนี้เลยก็ได้เราก็แค่ต่อเส้น Support Edge เนี่ยให้เราใช้กับ SUBD Modifier ได้อันนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นแค่ Protection นะครับก็ลองเลือกใช้ดูกันและที่สำคัญก็ต้องฝึกบ่อยๆนะครับจึงจะสามารถเข้าใจวิธีการแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ